อิหร่าน10อาวุธเปลี่ยนโลกเมื่อความเร็วและราคาท้าทายอำนาจและเงินตราในโลกยุคปัจจุบันที่เราเชื่อกันว่าใครครองน่านฟ้าคนนั้นชนะสงครามสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับเครื่องบินรบอย่าง F-35 หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยสร้างมาแต่ในเงามืดของตะวันออกกลางมีประเทศหนึ่งที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกถูกคว่ำบาตรทางเทคโนโลยีและถูกมองข้ามมาตลอด 40 ปี ประเทศนั้นคืออิหร่านพวกเขาไม่ได้แข่งสร้างเครื่องบินรบเพราะรู้ดีว่าไม่มีทางตามทันแต่พวกเขาเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่งเส้นทางของสงครามอสมมาตรหรือ asymmetric warfare ที่เน้นความแม่นยำราคาถูกและปริมาณมหาศาลวันนี้เราจะมาเปิดกล่องแพนโดราไล่เรียง10อาวุธระดับเกมเชนเจอร์จากอันดับ10ไปจนถึงจุดสูงสุดที่อันดับ1ที่อาจทำให้มหาอำนาจต้องคิดใหม่ว่าสงครามในอนาคตความคุ้มค่าอาจจะอยู่ที่จรวดราคาหมื่นที่ทำลายระบบราคาพันล้านได้หรือไม่อันดับที่10บาลาบันระเบิดร่อนอัจฉริยะคอนเซปต์เปลี่ยนของเก่าให้เป็นนักฆ่าระยะไกลเราเริ่มต้นที่อันดับ10กับสิ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาที่สุดแต่น่ากลัวในแง่ยุทธวิธีนั่นคือบาลาบันในสงครามยุคใหม่การเอาเครื่องบินเข้าไปทิ้งระเบิดเหนือหัวศัตรูคือการฆ่าตัวตายเพราะระบบต่อต้านอากาศยานแม่นยำมากอิหร่านจึงพัฒนาบาลาบันซึ่งไม่ใช่จรวดแต่เป็นชุดปีกร่อนนำวิถีหรือ Smart Glider Kit หลักการของมันคล้ายกับ JDAM ER ของสหรัฐคือการเอาระเบิดธรรมดามาติดปีกและระบบนำทาง GPS INS ทำไมถึงเปลี่ยนเกมความน่ากลัวของบาลาบันคือระยะยิงหรือ Stand Off Range ครับเมื่อปล่อยจากโดรนหรือเครื่องบินมันสามารถร่อนไปหาเป้าหมายได้ไกลถึง25กิโลเมตรโดยที่เครื่องบินไม่ต้องบินเข้าไปในดงกระสุนปืนใหญ่ต่อสู้อากาศความแม่นยำระดับจับวางและขนาดที่เล็กทำให้โดรน1ลำพกไปได้หลายลูกนี่คืออาวุธที่ทำให้อิหร่านสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำโดยมีความเสี่ยงต่ำที่สุดเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนปริมาณให้เป็นคุณภาพอันดับที่9คาดีร์เรือดำน้ำจิ๋วคอนเซปต์นักฆ่าเงียบขยับมาที่อันดับ9เราลงไปใต้น้ำกันบ้างกับคาดีร์เรือดำน้ำขนาดเล็กหรือมิดเจ็ตซับมารีนที่อิหร่านผลิตเองหลายคนอาจมองว่าเรือดำน้ำลำเล็กๆจะไปสู้เรือดำน้ำนิวเคลียร์ลำใหญ่ของอเมริกาได้อย่างไรคำตอบอยู่ที่สมรภูมิครับช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมัน 20% ของโลกเป็นจุดที่น้ำตื้นและแคบมากเรือดำน้ำนิวเคลียร์ขนาดใหญ่จะเสียเปรียบเพราะเคลื่อนที่ลำบากและเสียงดังทำไมถึงเปลี่ยนเกมคาดีร์ถูกออกแบบมาเพื่อพื้นที่นี้โดยเฉพาะขนาดที่เล็กทำให้โซน่าตรวจจับได้ยากมากมันสามารถลงไปนอนนิ่งๆที่พื้นทะเลหรือเทคนิคที่เรียกว่า bottoming เพื่อดักซุ่มรอเหยื่อโดยปิดเครื่องยนต์เงียบกริบเมื่อเรือบรรทุกน้ำมันหรือเรือรบฆ่าศึกผ่านมามันสามารถยิงตอร์ปิโดแล้วหนีหายไปในความมืดนี่คืออาวุธเชิงสถาปัตย์ที่ใช้น้อยแต่ได้มากเพราะแค่มีข่าวว่ามันลอยลำอยู่ก็เพียงพอที่จะทำให้บริษัทประกันภัยการเดินเรือทั่วโลกปั่นป่วนและราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นทันทีอันดับที่8บาวา373ระบบป้องกันภัยทางอากาศคอนเซปต์โล่เปอร์เซียที่สร้างเองอันดับที่8คือความภาคภูมิใจในเชิงวิศวกรรมของอิหร่านบาวา373ย้อนกลับไปเมื่ออิหร่านถูกรัสเซียระงับการส่งมอบระบบ S-300 ตามมติ UN อิหร่านเจ็บปวดแต่ไม่ยอมแพ้พวกเขารื้อระบบเก่ามาศึกษาแบบ reverse engineering และพัฒนาจนเกิดเป็นบาวา373ที่พวกเขาเคลมว่าเหนือกว่า S-300 และเทียบเท่า S-400 ทำไมถึงเปลี่ยนเกมการมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ผลิตเองได้หมายความว่าอิหร่านไม่ต้องง้ออะไหล่จากต่างชาติบาวา373ใช้ขีปนาวุธไซยาด 4B ยิงเป้าหมายได้ไกลถึง300กิโลเมตรและล็อกเป้าได้พร้อมกันหลายเป้าหมายมันเปลี่ยนน่านฟ้าอิหร่านให้กลายเป็นเขตสังหารทำให้การที่ศัตรูคิดจะส่งเครื่องบินมาโจมตีโรงงานนิวเคลียร์หรือฐานทัพกลายเป็นภารกิจที่มีความเสี่ยงระดับสูงสุดและอาจต้องสูญเสียเครื่องบินราคาแพงระยับไปโดยเปล่าประโยชน์อันดับที่7อาบูมาดีขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลคอนเซปต์ AI อ้อมหลังบ้าน
มาถึงอันดับ 7 กับขีปนาวุธร่อนหรือครูซมิสไซล์ที่ชื่อว่าอาบูมาดีต่างจากขีปนาวุธวิถีโค้งที่พุ่งขึ้นฟ้าแล้วตกลงมาอาบูมาดีบินเหมือนเครื่องบินมันบินเรี่ยน้ำหรือซีสกิมมิ่งในระดับต่ำมากเพื่อหลบเรดาร์เรือรบทำไมถึงเปลี่ยนเกมด้วยระยะยิงกว่า 1,000 กิโลเมตรและระบบ AI ช่วยนำทางอาบูมาดีสามารถวางแผนเส้นทางบินอ้อมเกาะอ้อมระบบป้องกันภัยหรืออ้อมไปโจมตีเรือรบจากด้านหลังซึ่งมักจะเป็นจุดบอดของระบบป้องกันภัยได้มันทำให้อิหร่านสามารถโจมตีเรือรบฆ่าศึกจากลึกเข้าไปในแผ่นดินได้เป็นอย่างดีโดยที่แท่นยิงปลอดภัยและสร้างความหวาดระแวงแก่เรือรบฆ่าศึกว่าภัยคุกคามอาจจะมาจากทิศทางใดก็ได้อันดับที่ 6 Khalid Fast ขีปนาวุธปราบเรือบรรทุกเครื่องบินคอนเซปต์ความเร็วเหนือเสียงกลางทะเลอันดับที่ 6 คือฝันร้ายของกองเรือที่ 5 ของสหรัฐ Khalid Fast หรือชื่อในภาษาอังกฤษคือ Persian Gulf นี่คือขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำหรือ ASBM ที่มีความเร็วเหนือเสียง Khalid Fast คือนักมวยที่พุ่งหมัดตรงเข้าใส่หน้าด้วยความเร็วสูงทำไมถึงเปลี่ยนเกมปกติการป้องกันขีปนาวุธร่อนที่บินช้าๆนั้นทำได้ไม่ยากนักแต่ Khalid Fast พุ่งลงมาจากฟ้าด้วยความเร็วสูงและมุมดิ่งหรือ High Angle of Attack ทำให้ระบบป้องกันระยะใกล้ชิดของเรือรบมีเวลาตอบสนองน้อยมากอิหร่านเรียกมันว่า Carrier Killer หรือนักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบินเพราะหัวรบขนาด650กิโลกรัมเพียงลูกเดียวที่เข้าเป้าก็เพียงพอที่จะทำให้เรือรบขนาดใหญ่หมดสภาพการรบหรือ Mission Kill ได้ทันทีอันดับที่ 5 โมฮาเจอร์ 10 โดรนโจมตีระยะไกลคอนเซปต์ดวงตาปีศาจที่ไม่มีวันกระพริบเข้าสู่ครึ่งทางที่อันดับ 5 กับโมฮาเจอร์ 10 รูปร่างหน้าตามันแทบจะถอดแบบมาจาก MQ-9 Reaper ของสหรัฐนี่คือโดรนรุ่นล่าสุดที่บินได้นานต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงที่ความสูง 7 กิโลเมตรและมีรัศมีทำงานไกลถึง 2,000 กิโลเมตรทำไมถึงเปลี่ยนเกมในสงครามข้อมูลคืออำนาจโมฮาเจอร์ 10 ทำให้อิหร่านมีดวงตาที่มองไปถึงอิสราเอลทะเลแรนหรืออ่าวเปอร์เซียโดยไม่ต้องเอาชีวิตนักบินไปเสี่ยงมันสามารถลาดตระเวนชี้เป้าและถ้าสบโอกาสก็สามารถยิงระเบิดนำวิถีใส่เป้าหมายได้ทันทีการคงอยู่ของโดรนประเภทนี้ทำให้ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลหรือซ่อนตัวได้ง่ายๆเพราะมีสายตาจากท้องฟ้าจับจ้องอยู่ตลอดเวลาอันดับที่ 4 เซตจิลขีปนาวุธพิสัยกลางเชื้อเพลิงแข็งคอนเซปต์ความเร็วในการตอบโต้คือชีวิตอันดับ 4 คือก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีขีปนาวุธของอิหร่านนั่นคือเซตจิลขีปนาวุธรุ่นเก่าๆต้องใช้เชื้อเพลิงเหลวซึ่งก่อนยิงต้องใช้เวลาเติมน้ำมันนับชั่วโมงช่วงเวลานั้นแหละที่เสี่ยงถูกดาวเทียมจับได้และโดนถล่มแต่เซตจิลเปลี่ยนทุกอย่างด้วยเชื้อเพลิงแข็งหรือ Solid Propellant ทำไมถึงเปลี่ยนเกมเชื้อเพลิงแข็งเปรียบเสมือนดินปืนอัดแท่งมันพร้อมใช้งานตลอดเวลารถบรรทุกจรวดสามารถวิ่งออกจากอุโมงค์ตั้งฐานและยิงได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีหรือยุทธวิธี Shoot and Scoot ด้วยพิสัย 2,000 กิโลเมตรมันครอบคลุมฐานทัพสหรัฐทุกแห่งในตะวันออกกลางและถึงอิสราเอลเซตจิลคือหลักประกันว่าไม่ว่าอิหร่านจะโดนโจมตีหนักแค่ไหนพวกเขาจะมีกระสุนนัดที่ 2 หรือ Second Strike Capability สวนกลับไปได้เสมออันดับที่ 3 ชาเฮด 136 โดรนกามิกาเซ่คอนเซปต์ฝูงมรณะถล่มเศรษฐกิจสงครามอันดับที่ 3 คืออาวุธที่โลกได้ประจักษ์ถึงฤทธิ์เดชของมันในสมรภูมิยูเครนชาเฮด 136 มันไม่ใช่โดรนที่ไฮเทคที่สุดบินช้าเสียงดังเหมือนเครื่องตัดหญ้าแต่ความน่ากลัวของมันคือราคาและปริมาณโดยต้นทุนเพียง 20,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์ต่อลำแลกกับขีปนาวุธป้องกันของศัตรูที่ลูกละ 1 ถึง 3 ล้านดอลลาร์ทำไมถึงเปลี่ยนเกมนี่คือเกมเชนเจอร์ทางเศรษฐศาสตร์อิหร่านใช้ยุทธวิธีสวอมหรือฝูงผึ้งยิงทีเดียว 50 ลำพร้อมกันระบบป้องกันฆ่าศึกจะเกิดภาวะอิ่มตัวหรือ saturation ไล่ยิงไม่ทันและที่สำคัญคือยิ่งยิงยิ่งขาดทุนยิ่งป้องกันยิ่งล้มละลาย
การใช้ชาเห็ด136คือการบีบให้ศัตรูผลาญทรัพยากรราคาแพงไปกับเป้าหมายราคาถูกจนในที่สุดเมื่อกระสุนหมดหายนะที่แท้จริงก็จะตามมาอันดับที่ 2 โครัมชาน 4 หรือไคบาเจ้าแห่งการทำลายล้างคอนเซปต์1ลูกหายทั้งเมืองรองชนะเลิศอันดับ 2 คือพีทเบิ้มแห่งวงการโครัมชาน 4 หรือมีชื่อเล่นว่าไคบาถ้าเสร็จจิวคือความเร็วไคบาคือพลังทำลายล้างนี่คือขีปนาวุธที่แบกหัวรบได้หนักที่สุดในคลังแสงอิหร่านคือ 1,500 ถึง 1,800 กิโลกรัมเมื่อเทียบกับชาฮาบ 3 ที่แบกได้แค่ 1,000 กิโลกรัมทำไมถึงเปลี่ยนเกมหัวรบขนาดมหึมานี้ไม่ได้มีไว้แค่ระเบิดตูมเดียวแต่มันสามารถบรรจุคลัสเตอร์มิวนิชั่นส์หรือระเบิดลูกปลายเมื่อบินไปถึงเหนือเป้าหมายหัวรบจะแตกตัวออกเป็นระเบิดย่อยนับร้อยปูพรมทำลายล้างพื้นที่กว้างระดับสนามบินหรือฐานทัพให้ราบเป็นหน้ากลองในการยิงครั้งเดียวนอกจากนี้อิหร่านยังใส่ระบบนำวิถีที่ต้านทานการรบกวนสัญญาณหรือ Anti Jamming เข้าไปทำให้มันเป็นค้อนยักษ์ที่ทั้งหนักและแม่นยำยากที่จะหยุดยั้งอันดับที่ 1 ฟัตตาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกหรือไฮเปอร์โซนิกมิสไซล์คำว่าไฮเปอร์โซนิกหมายถึงความเร็วระดับ 5 มัคขึ้นไปแต่ฟัตตาเคลมว่าทำความเร็วได้ถึง 13-15 มัคแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุดสิ่งที่ทำให้มันเป็นอันดับ 1 คือความสามารถในการเลี้ยวหรือ maneuverability ทำไมถึงเป็น ultimate game changer ระบบป้องกันภัยอากาศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Iron Dome David Sling หรือ Patriot ถูกออกแบบมาเพื่อคำนวณวิถีโค้งของจรวดปกติแต่ฟัตตามีหัวรบที่ติดเครื่องยนต์และปีกบังคับทิศทางมันสามารถหักเลี้ยวเปลี่ยนระดับความสูงและมุดหลบเรดาร์ได้ทั้งในและนอกชั้นบรรยากาศจินตนาการดูนะครับเรดาร์จับมันได้แต่คอมพิวเตอร์คำนวณไม่ได้ว่าอีก 5 วินาทีข้างหน้ามันจะไปโผล่ที่ไหนเมื่อดักทางไม่ได้ก็ยิงสกัดไม่ได้นี่คืออาวุธที่ถูกสร้างมาเพื่อเจาะทะลุทุกโล่ป้องกันที่มีอยู่ในโลกณขณะนี้และทำให้อิหร่านมีอำนาจต่อรองที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์บทส่งท้ายเทคโนโลยี vs ปริมาณเราได้เห็นทั้ง 10 อันดับไปแล้วตั้งแต่ระเบิดร่อนราคาถูกจนถึงไฮเปอร์โซนิกสุดล้ำสิ่งที่น่าสนใจคืออิหร่านไม่ได้พยายามเลียนแบบกองทัพสหรัฐที่เน้นความสมบูรณ์แบบแต่พวกเขาสร้างกองทัพในรูปแบบของตัวเองไม่ต้องดีที่สุดแต่ต้องใช้งานได้จริงและมีจำนวนมากพอที่จะทำให้ศัตรูล่มจมคำถามที่ผมอยากชวนทุกคนขบคิดและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์คือในสงครามยุคต่อไปคุณคิดว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะระหว่างฝ่าย A ที่มีอาวุธไฮเทคระดับเทพราคาแพงมากแต่มีจำนวนจำกัดกับฝ่าย B ที่มีอาวุธเทคโนโลยีระดับกลางๆแต่มีจำนวนมหาศาลและราคาถูกเหมือนของเล่นบางคนบอกว่าปริมาณก็คือคุณภาพในตัวมันเองแต่บางคนก็บอกว่าเทคโนโลยีชั้นสูงเพียงชิ้นเดียวสามารถเปลี่ยนผลแพ้ชนะได้แล้วคุณล่ะครับอยู่ทีมไหนทีมไฮเทคหรือทีมจำนวนลองวิเคราะห์กันเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสนุกๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ